สวัสดีค่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะสบายดีไหมคิดถึงคุณครูหรือเปล่าคุณครูคิดถึงพวกเราทุกคนนะคะวันนี้คุณครูจะมาทำคลิปการทดลองสั้นๆนะคะแล้วก็ง่ายๆนะคะก่อนจะทำการทดลองนะคะคุณครูขอทบทวนเรื่องการเกิดเสียงก่อนนะคะเสียงเกิดจากการสั่นนะคะเมื่อมีการสั่นก็จะมีการอัดตัวและขยายตัวของคลื่นเสียงผ่านตัวกลางนะคะแล้วสะท้อนมาที่หูของเราทำให้เราได้ยินเสียงต่างๆวันนี้นะคะคุณครูมีอุปกรณ์ก็คือไม้บรรทัดนะคะเราจะทำการทดลองว่ามันจะเกิดเสียงสูงหรือเสียงต่างกันอย่างไรนะคะน้องชมพู่ขยับมาใกล้ๆค่ะตอนนี้นะคะคุณครูให้ความยาวพ้นไม้บรรทัดออกมาที่10เซนติเมตรแล้วคุณครูจะกดที่ปลายไม้บรรทัดนะคะสังเกตนะคะว่าไม้บรรทัดจะสั่นอย่างไรครั้งที่1แบบนี้นะคะครั้งที่2คุณครูเลื่อนมาที่20เซนติเมตรค่ะข้อแตกต่างกันถ้าเราสังเกตนะคะครั้งที่1นะคะ10เซนติเมตรดูอีกครั้งหนึ่งนะคะสั่นไวมากแบบนี้เราเรียกว่าเสียงจะมีความแหลมนะคะส่วน20เซนติเมตรคุณครูกดนะคะสั่นช้านะคะเราจะเรียกว่าทำให้เกิดเสียงทุ้มยังไงก็ลองไปศึกษาหาความรู้ตามใบความรู้ที่คุณครูได้มอบให้กับพวกเราอ่านซ้ำหลายๆครั้งนะคะหรือว่าถ้านักเรียนสงสัยยังไม่เข้าใจเดี๋ยวเปิดเรียนคุณครูพร้อมที่จะอธิบายให้พวกเราทุกคนได้เข้าใจตรงกันแล้วก็มีความรู้ในเรื่องของการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย